บนโซเชียลแชร์เรื่องราวของชาวต่างชาติป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์แต่มีอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนหลังจากได้ทานน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ครับน้ำมันมะพร้าวช่วยบรรเทาอาการอัลไซเมอร์ได้จริงไหมครับเรื่องที่เขาเล่าว่าการกินน้ำมันมะพร้าวแล้วทำให้ความจำดีขึ้นสมองทำงานดีขึ้นนะขณะนี้เนี่ยข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยยังไม่ยืนยันนะคะยังไม่แนะนำว่าให้กินน้ำมันมะพร้าวด้วยวัตถุประสงค์อันนี้นะคะเขาเล่าถึงการวาดนาฬิกาเพื่อตรวจดูว่าเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าเป็นการทดสอบสมองที่สั้นง่ายนะคะแต่ว่าก็บอกข้อมูลได้เยอะมากวาดนาฬิกาเนี่ยต้องใช้ความสามารถของสมองหลายส่วนใช้การคิดวางแผนจะวาดกลมๆก่อนจะวาดตัวเลขจะวาดเข็มนะคะยกตัวอย่างอาจจะมีคนให้บางรายที่วาดนาฬิกาแล้วตัวเลขมาอยู่ในครึ่งวงกลมด้านเดียวหมดอันนี้เราก็จะรู้ว่าคนไข้มีความผิดปกติของสมองเขาจะไม่สนใจอีกด้านหนึ่งของร่างกายเขาเลยเขาแชร์ว่าสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ก็เปรียบเหมือนโรคเบาหวานในหัวมีสาเหตุคือความไม่สมดุลของอินซูลินจริงๆอินซูลินเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเกิดโรคสมองเสื่อมนะคะไม่ใช่ว่าขาดอินซูลินเลยทำให้มีน้ำตาลผิดปกติในสมองแล้วมันไม่ใช่การขาดสารตัวใดตัวหนึ่งอะค่ะจริงๆสมองเสื่อมเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยความสามารถในการกำจัดสารที่เป็นของเสียที่เรียกเบต้าอะไมลอยด์เนี่ยมันน้อยลงด้วยกลไกหลายๆอันร่วมกันพอไอ้เบต้าอะไมลอยด์นี่มันสะสมอยู่ในเซลล์ก็ทำให้เซลล์นั้นตายไปก็ทำให้เซลล์สมองโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำมันเหลือน้อยลงค่ะเลยเกิดอาการขึ้นเขาบอกว่าอาหารสำหรับสมองของเราคือกลูโคสในภาวะปกติเนี่ยเซลล์สมองเนี่ยใช้กลูโคสเป็นอาหารแต่ในภาวะที่ร่างกายขาดคาร์โบไฮเดรตอะค่ะร่างกายก็จะหันมาใช้ไขมันซึ่งจะทำให้เกิดคีโตนขึ้นซึ่งพอถึงตอนนั้นเนี่ยเซลล์สมองก็หันมาใช้คีโตนเขาแชร์ว่าคีโตนนั้นก็เป็นอาหารทางเลือกของสมองซึ่งเราจะพบมันได้จากน้ำมันมะพร้าวโรคที่ให้คนไข้เนี่ยงดอาหารคาร์โบไฮเดรตที่เราเรียกว่ากินคีโตเจนิกไดเอทก็เป็นกลุ่มคนไข้โรคลมชักที่ดื้อยาทำให้เกิดการชักเนี่ยมันน้อยลงอันนี้เป็นโรคหนึ่งที่พบว่าได้ประโยชน์แต่ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยยังไม่ได้มีข้อมูลว่ากินคีโตเจนิกไดเอทแล้วอาการสมองเสื่อมดีขึ้นมันมีข้อมูลในหลอดทดลองที่บอกว่าคีโตเจนิกไดเอทคือกินคาร์โบไฮเดรตน้อยกินไขมันเยอะแล้วเบต้าไมลอยด์ทำให้เกิดอัลไซเมอร์เนี่ยลดลงในเซลล์แต่ยังเป็นขั้นตอนในหลอดทดลองเรายังไม่รู้ว่าเมื่อมาเป็นร่างกายมนุษย์จะได้ประโยชน์ตามนี้หรือเปล่าเขาบอกแนะนำให้เติมและใช้น้ำมันมะพร้าวกับอาหารทุกชนิดทุกวันก็ยังไม่มีข้อมูลว่าการปรุงอาหารด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันดีกว่าในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมเราอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าแคลอรี่จากไขมันเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะสอดคล้องกับเว็บไซต์ของสมาคมโรคอัลไซเมอร์ครับที่ยืนยันว่ายังไม่มีหลักฐานมากเพียงพอว่าน้ำมันมะพร้าวจะมีบทบาทในการป้องกันหรือรักษาโรคหรืออาการจากโรคสมองเสื่อมครับยังสรุปไม่ได้นะคะว่าอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมหรือว่าสามารถแก้ไขโรคสมองเสื่อมได้ค่ะก็แนะนำให้กินอาหารมีประโยชน์กับร่างกายไม่มันเกินไปไม่มีน้ำตาลมากเกินไปไม่ให้มีภาวะอ้วนนะคะอันนี้มีข้อมูลว่าได้ประโยชน์ชัดเจนกว่าแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับเรื่องนี้ยังไม่น่าทำตามแล้วก็ยังไม่น่าแชร์ต่อค่ะแม้จะมีการค้นพบวิธีรักษาโรคต่างๆเพิ่มขึ้นแต่ก็คงไม่ได้แปลว่าเราสามารถดูแลสุขภาพน้อยลงได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับตัวก่อนแชร์เช็คให้แน่ก่อนจะแชร์มั่วสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์